โลกมีเรื่องราวเรียงรายเก็บงำความหมายซ่อนอยู่ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูคือไม่รู้ใหญ่หากคนมันเคยรู้จักหากมองหน้าไม่รู้ใจหากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมายก็เลยต้องหาไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็นอยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคนนี่คือร้านไหมไทยบาเบียบาเบียเล็กๆริมถนนเลียบแม่น้ำแควซึ่งเปรียบเสมือนถนนข้าวสารของจังหวัดกาญจนบุรีก็ว่าได้นะครับถ้าท่านมาเที่ยวเมืองกาญแล้วท่านอยากจะแวะดื่มเบียร์เชิญมาที่นี่ได้แต่ถ้าท่านไม่ปรารถนาที่จะดื่มเบียร์เพราะว่าชีวิตของท่านกำลังย่ำแย่ซึมเศร้าหดหู่สิ้นหวังและไร้แรงบันดาลใจนั่นผมยิ่งแนะนำให้ท่านต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่เบียร์แต่ยังมีเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงสองคนที่เป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ให้ท่านดื่มแล้วท่านจะพบว่าไม่ใช่ชีวิตของท่านที่เลวร้ายเกินไปผู้หญิงผมยาวเสื้อสายเดี่ยวสีขาวกางเกงสีดำที่กำลังดูแลแขกอยู่ที่โต๊ะผู้นั้นคือสมัยสุขสมัยก่อนหน้านี้เธอเป็นโสเภณีวันนี้เธอเป็นเจ้าของบาร์ที่กล้าบอกทุกคนว่าเธอเคยเป็นโสเภณีเราก็เจอมาเยอะแล้วพูดได้ว่าทั่วโลกก็อาจจะพูดได้เลยว่าทั่วโลกทั่วทุกประเทศทุกภาษาแล้วอะไรอย่างเงี้ยและไอ้น้ำร่วมหลักร่วมเพศกันเนี่ยถ้าเกิดรวบรวมได้ถ้ามันไม่ให้เป็นได้จะเป็นทะเลน่าใหญ่มันกันนะส่วนผู้หญิงผมเปียในเสื้อสายเดี่ยวสีแดงที่กำลังเล่นเกมอยู่กับแขกในเคาน์เตอร์บาร์นั่นคือรัศมีเธอเป็นพี่สาวของสมัยความยากจนปัญหาหนี้สินของพ่อแม่บวกกับความกตัญญูผลักดันให้เธอในวันที่เป็นแม่ลูกสามประกอบอาชีพเป็นคนงานรับจ้างแกะกุ้งอยู่ที่มหาชัยต้องกลายไปเป็นผู้หญิงชายหาดโสเภณีเกรดต่ำสุดของพัทยาใช่หรือไม่นี่คือเหล่าผู้หญิงคนบาปพวกเธอคิดอย่างไรกับชีวิตของพวกเธอชะตากรรมชีวิตของพวกเธอท่ามกลางวงล้อมของผู้คนที่บ้านก็เห็นพวกเธอเป็นเพียงสินค้าทางเพศบ้างก็ตีราคาพวกเธอไม่ต่างจากความชั่วร้ายชนิดหนึ่งจะเป็นเช่นไรพวกเธอฝากข้ามคืนวันอันเลวร้ายของชีวิตมาถึงวันนี้ได้อย่างไรใครเป็นผู้ปลดปล่อยพวกเธอออกมาติดตามได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้ครับโลกมีเรื่องราวเรียงรายท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่าคนค้นคนคืนนี้ตั้งใจประกาศเกียรติคุณชีวิตเมียเช่าให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่างแต่ผู้หญิงสองคนที่ยอมเปลื่อยชีวิตให้เราค้นมาให้ท่านได้ชมน่าจะมีแง่มุมมากมายให้เราได้คบคิดไปพร้อมๆกับการรับรู้ชะตากรรมชีวิตที่สะท้อนถึงความจริงบางด้านของสังคมที่จะว่าไปแล้วมีจริตไม่น้อยอย่างสังคมไทยนะครับไม่แน่ความจริงที่ว่านี้อาจเจ็บปวดมากกว่าชีวิตเราท่านๆหลายเท่านักนา